บ้านผมนู้นน้ำท่วมไปแล้วน้ำท่วมก่อน2 เดือนแล้วตั้งแต่เดือนสิงหากันยาช่วงเดือนตุลานี่ก็3 เดือนแล้วที่บ้านท่วมนครสวรรค์นครสวรรค์เพิ่งท่วมได้1 เดือนโอเคว้าว